ไม่จะต้องตื่นเต้นเดี๋ยวเรามาแกะไปด้วยกันระดับจ้าจ้าขออนุญาตเปิดคลิปตรงนี้ได้เครื่องครัวมาใหม่ทุกคน1 2 3 I love Summit ทุกคนก่อนที่เราจะอ่านเราอยากพูดเรื่องหนึ่งก่อนคือเราไม่รู้ว่าทุกคนเชื่อเรื่องการ manifest ไหมแต่เราเป็นคนที่แบบมีความคิดว่าถ้าเรามีครัวเราอยากให้ครัวของเราเต็มไปด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้าของ Summit นี่เป็นความคิดแรกของเราเลยเราก็เลยซื้อตู้เย็นเป็นเครื่องแรกนะคะแล้วแบบค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆจนวันนี้การ manifest ของเรามันสำเร็จแล้วทุกคน ขอปรบมือให้ตัวเอง คือเราชอบดีไซน์ชอบอะไรทุกอย่างของ Summit แบบเรารู้สึกว่ามันมีเอกลักษณ์แล้วพอเราไปวางตรงไหนมันก็เหมือนเป็นจุดเด่นของตรงนั้นแบบสามารถเดคอเรทมุมตรงนั้นได้แล้วก็เป็นดีไซน์ที่แบบมันไม่เหมือนใครเลยเราก็เลยชอบ Summit มากแบบ I love Summit แล้วในที่สุดฉันก็ manifest น้องได้นี่นะคะวันนี้ก็จะมีตัวโอเว่นแล้วก็เขาจะเป็นเครื่องแบบเครื่องอบแล้วก็แอร์ฟรายเออร์นะคะแล้วก็2ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องทำกาแฟนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องบดกาแฟซึ่งจริงๆมันก็จะมีเครื่องใหญ่แหละที่เขาทั้งแบบทำแล้วก็ปั่นบดเมล็ดกาแฟได้แต่ด้วยความมินิมอลของเรานะคะเราก็ชอบสองอันนี้ที่แบบน่าจะวางคู่กันแล้วมันน่ารักอะโอ้ยทุกคนตื่นเต้นเดี๋ยวเรามาแกะไปด้วยกันแต่ก่อนจะแกะสมิงค่ะ เมื่อวานได้ของเล่นมาก็คือไปซื้อซีวาเนียนมาอีกแล้วแบบมันเหลืออันสุดท้ายของเดลมอร์แล้วก็เลยหยิบมานะซึ่งเราอยากได้น้องคนนี้มากจริงๆอยากได้น้องคนนี้ที่สุดใช่ไหมแต่ว่าเราได้ไปแล้วเรามีน้องคนนี้มีตัวซีเครตมีน้องคนนี้แล้วนะคะขาดอยู่แค่1 2 3 4แต่ว่าอยากได้น้องคนนี้ที่สุดทุกคนมาลุ้นว่าเราจะได้คนไหน โอ้ทุกคนได้ตัวซีเคท ตัวซีเคทที่แบบมีสองตัว แต่ก็น่ารักอยากได้ตัวนี้ใครอยากแลกไหมคะใครอยากแลกคอมเมนต์มาหน่อย โอเคเรามาแกะเครื่องอบนี้กันก่อนนะคะคือมันใหญ่มากนะทุกคนแล้วก็แบบเราไม่รู้ว่าเราจะยกได้ไหมน่ารักมากเลยเวอร์เขาแพ็คมาดีมากอุ้ยเอ้ยOh my god it's so cute แต่เราจะยกออกยังไงมันหนักมากโอ้ยน่ารักมากๆเลยน่าจะใช้งานไม่ยากปลายใจเต้นตุบ
คิดว่าน้องควรจะไปอยู่ข้างตู้เย็นดีไหมแล้วก็เอาเครื่องทำกาแฟกับเครื่องปิ้งขนมปังไว้ตรงนี้ดีกว่าทุกคนคิดว่าไงคะเขาก็จะมี starter kit มาให้ด้วยนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นแบบวิธีทำว้าวปลาแล้วก็มีถาดมาให้3แบบมีถาดมาให้3แบบนะคะแล้วก็นี่คือปลั๊กสามารถใช้ในประเทศไทยได้เขาจะมีคู่มือมาให้นะคะทุกคนเกี่ยวกับแบบถาดหรือว่าปุ่มเปิดปิดหรือว่าแบบตัว assistant ตรงนี้นะคะแบบใส่น้ำหรืออะไรอย่างนี้เนาะเนี่ยกดแล้วก็ใส่น้ำได้แล้วก็จะมีแบบรายละเอียดตรงนี้ว่าอบอะไรต้องยังไงนะคะนี่เราคือแบบข้างในอะกว้างมากอะทุกคนว้าวโอ้ยอบขนมปังสนุกแน่ๆเลยอะเดี๋ยวจะขอไปศึกษาก่อนนะคะเพราะคิดว่าน่าจะต้องศึกษาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำเมนูอะไรทานกัน ปีนี้น่าจะได้ทำขนมปังแบบเยอะๆแน่ๆคิดว่าน่าจะใช้งานไม่ยากนะคะก็ start stop แล้วก็ set แล้วก็มีเมนูตรงนี้นะคะเดี๋ยวไว้เรามาลองใช้ด้วยกันแต่วันนี้จะ decorate น้องก่อนทำได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันเอาล่ะชิ้นต่อไปก็คือ Coffee Machine เป็นเครื่องทำกาแฟนะคะแบบเหมือนต้องใช้เมล็ดกาแฟเราจะมีเครื่องทำกาแฟของตัวเองแล้วทุกคนอุ้ยแฮ่หมดแรงอันนี้ก็จะเป็นวิธีใช้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้น่าจะเป็นที่ตักกาแฟไหม แล้วก็ที่กด แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นก้าน ใช่ เป็นก้านที่ไว้สำหรับทำกาแฟนะคะ แล้วเขาก็จะมีอันนี้ให้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นที่กดเป็นอันนี้ให้2 อันขอวางตรงนี้อันนี้ไม่หนักเลยตึ๊บโอ้ยน่ารักมากอีกแล้วคนตรงนี้เหมือนหน้าคนไหม เหมือนหน้าตาแล้วก็ปากน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะใช้ไม่ยากนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องสตรีมนม นี่มีการยกนะคะ แบบดีไซน์ของแต่ละจุดของเขามันน่ารักอะทุกคนแบบเนี่ยการยกการสตรีมนมแล้วก็ตัวนี้ตัวอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ให้
นี่โอ้ไม่ยากน่ารักแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบฟังก์ชันกาแฟนะคะว่าเราจะใช้ฟังก์ชันไหนส่วนตรงนี้ก็คือปุ่มเปิดปิดนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นที่ใส่น้ำนะเวลาเราทำกาแฟโอ้ยน่ารักมากเลยทุกคนอุ้ยหัวใจเหลวเป๋วแต่เป็นถังน้ำแบบนี้แบบยกได้ด้วยนะคะใช่ไหมนะสามารถยกแล้วก็ถอดล้างได้ว่าก็อย่างนี้น่ารักมากเลยล้างได้เหมือนกันนะคะทุกคนแบบนี้อันนี้ก็ถอดได้ดีมากเลยแต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลอีกครั้งนะคะ ขอวางน้องไว้อย่างนี้ก่อนแต่น่ารักมากเลยอ่ะมากเลยอ่ะสิ่งสุดท้ายนะคะ อันนี้คือเครื่องบดเมล็ดกาแฟต้องใช้คู่กันนะคะ ก็คือบดจากตัวนี้แล้วก็ใส่อันนี้แล้วก็เอาเจ้าเครื่องนี้มานี่คืออะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นที่แบบเขี่ยเมล็ดกาแฟแล้วเราก็จะทำอบขนมแล้วก็เป็นบาริสต้าทำกาแฟไปด้วยกันนะคะอะไรทำไมคงเศร้าแล้วอ่ะแบบรีวิวอะไรของเธอนี่อันนี้คือแก้วที่บอกว่าจะทำได้เท่าไหร่นะคะมินิมัมของเมล็ดกาแฟเหมือนบดแล้วก็เราใส่ไว้ในแก้วนี้ได้นะคะนี่น่ารักจังเลยอ่ะนี่คือตัวด้านบนนะคะตัวด้านบนที่ไว้ใส่เมล็ดกาแฟไปในนี้ชอบความแบบพลาสติกของเขาอ่ะทุกคนมันแบบแข็งแรงมากแล้วก็แบบดีอ่ะเป็นแบบพลาสติกคุณภาพดีนี่แล้วก็ตัวเครื่องความสุขจังเลยอ่ะการถ่ายคลิปวันนี้อันนี้ก็คือน่าจะต้องให้ลงล็อกกันแล้วก็ล็อกหัวง่ายมากจบทุกคนมันง่ายมากแล้วอันนี้คือเราก็เลือกระดับแบบของความละเอียดของเมล็ดกาแฟได้นะคะที่เห็นตรงนี้เฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นระดับว่าใช้1 2 3ขนาดเมล็ดกาแฟที่เราจะเลือกให้เขาปั่นออกมานะคะส่วนอันนี้ตอนแรกสงสัยว่าอันนี้คืออะไรใช่ไหมแต่พอดูแล้วคือเขาคือแบบนี้ถ้าสมมติว่าเราจะใส่ก้านเลยไม่ต้องทำทิ้งไว้เลยก็คือแค่นี้แค่นี้เลยนี่ต้องทำแบบนี้ก็คือแบบนี้สำหรับแบบทานเลยกดแล้วก็พร้อมทาน1 แก้วแล้วก็ถ้าเราอยากปั่นทิ้งไว้นะคะก็นี่เลยแค่เปิดจุกแล้วก็ใส่ตรงนี้แล้วเขาก็จะไหลมาตรงนี้แล้วเขาก็มีระดับบอกว่าระดับได้กี่แก้วน่ารักจังเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาจัดมุมครัวตรงนี้ใหม่นะคะก็เดี๋ยวดูก่อนว่าวางยังไงให้แบบน้องน่ารักที่สุดตรงมุมนี้ชอบครัวตอนนี้มากเลย